แล้วครับเมื่อนี้ก็อยู่ว่างๆก็เลยอยากสิมารีวิวพินไม้ครับผมมาจากกุชินาราจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นไม้ตะเคียนทองครับผมเฮ็ดจากไม้ตะเคียนทอง2คอนแทคครับยองหลังเป็นเขาค่อยดอนย่องหนากับเขาค่อยดอนคือกันครับผมแล้วก็หัวเป็นหัวพญานาคเฮ็ดจากไม้โมกโมกกษักครับผมสำหรับฝังเฟสนี่ก็คือเป็นไม้พยุงเดี๋ยวผมจะเล่นเพลงบูชาพญานาคเพลงสีโคตรบุญครับผมลายสีโคตรบุญผสมกับลายลำพูไทยผมติดใส่จังหวะลำพูไทยครับซึ่งแฟกได้มาจากอาจารย์นุ่มผู้ไทยบรรเทศมาให้ครับผมสื่อต่อบนมาครับผมเดี๋ยวผมติดใส่ลำพูไทยนะครับเด้ออยากจะฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องลูกหลานที่อยู่น้องๆที่อยู่ทั้งต่างประเทศทั้งอิสราเอลทั้งเกาหลีครับผมให้ได้ฟังครับผมให้ฟังเพื่อนๆบ่ได้ว่าอันนั่นเด้บ่ได้ว่าจริงบ่เจิงหรอกแต่ว่าอยากเล่นให้ฟังเพื่อนๆครับผมรับฟังครับ
ม่วนบ่บันนี่ ล่องเล่นให้เบิ่งให้ฟังซื่อๆครับเพิ่นๆบ่ได้หวังอหยังมากมายหรอกครับกะขันมักกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ อ่าก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้ครับมันเลิกแล้วมื้อนี้ครับขอบคุณครับ